สวัสดีทุกๆคนนี่คือช่องนัทชาแนลแกงเลียงเห็ดรวมเห็ดป่านอร์เวย์ใส่กุ้งอันนี้ฟักทองแช่แข็งตัวนี้จะเป็นโหระพาแช่แข็งเพราะว่าไม่มีใบอีตู่หรือใบแมงลักใช้แทนกันประยุกต์ต้องอยู่เป็นผักไม่มีก็จะใส่กะหล่ำปี2 ใบโขลกเครื่องแกงมันโขลกหยาบๆได้ประมาณ1 ช้อนใส่หม้อเติมน้ำล้างครกลงไปคนให้พริกที่เราโขลกละลายเติมน้ำเปล่าลงไปไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าแกงเห็ดเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากเห็ดอีกนำไปตั้งไฟให้เดือดปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดหลังจากน้ำแกงเดือดเติมน้ำปลาร้าต้มสุก1 ทัพพีเล็กน้ำแกงเดือดอีกรอบหนึ่งก็ใส่เห็ดคันทะเลนเห็ดเหลืองเห็ดสแตนซบแล้วก็เห็ดขอนน้ำผึ้งทั้งหมดนี้จะเป็นเห็ดป่าของนอร์เวย์ช่วงรอแกงเดือดให้ดูบรรยากาศข้างนอกฝนตกลมแรงมากบรรยากาศไม่น่าออกไปไหนน่านอนแกงเห็ดต้องทิ้งไว้ให้เดือดอย่างน้อย15 นาทีใส่กุ้งตามด้วยฟักทองแช่แข็งและผักกะหล่ำปลีที่หั่นไว้มีผักอะไรก็สามารถใส่ได้ทิ้งแกงไว้ให้เดือดอีกรอบหนึ่งควรจะชิมดูก่อนปรุงรสน้ำตาลทราย1 ช้อนชาน้ำปลาเศษ1/2 ช้อนโต๊ะใส่ใบโหระพาแช่แข็งอย่าเพิ่งคนเพราะจะทำให้ใบโหระพาแตกหักไม่น่ารับประทานปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักครู่ข้อดีของใบโหระพาแช่แข็งกลิ่นรสยังเหมือนเดิมเหมือนใบสดทุกอย่างอย่าต้มนานจนเกินไปเพราะจะทำให้ฟักทองเละไม่น่ารับประทานปิดเตาได้เลยแค่นี้ก็อร่อยแล้วสำหรับคนอยู่ต่างประเทศอย่างป้านัทแกงเลียงเห็ดรวมกุ้งกำลังร้อนๆเลยข้าวสวยสักจานถ้าชอบคลิปป้าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าขอบคุณที่ดูคลิปจนจบสวัสดีค่ะ